บ้านนี่ก็บรรยากาศดีเลยนะก็จะเห็นว่าที่ตามก็มีต้นหลิวมีแคนาอันนี้คือมุมสวนนี่ก็คือดีไซน์เองเหรอพี่ก็ทำเองครับอ๋อก็วันนี้มาที่บ้านพี่ตั้มนะครับซึ่งต้องบอกว่าการได้มาถ่ายทำบ้านพี่ตั้มนี่ก็มีความธรรมะจัดสรรประมาณนึงเพราะว่าก็ไปเจอโดยบังเอิญในงานบางกอกดีไซน์วีคนะครับแล้วก็เลยคุยกันแล้วก็ขอมาถ่ายบ้านพี่ตั้มซึ่งจริงๆแล้วพี่ตั้มเป็น Product Designer นะฮะก็จบ ID ลาดกระบังมาผมจะเป็น ID จุฬาก่อนอื่นเนี่ยให้พี่ตั้มเล่าถึงแบ็กกราวด์ก่อนเพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยเท่าที่รู้มาคือแต่เดิมก็คือเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับเป็นบ้านหลังเดียวกันดีกว่าครับไอเดียแรกอ่ะเราอยากจะหาบ้านใหม่อยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อยู่ทาวน์เฮาส์คราวนี้พอแต่งงานแล้วครอบครัวมันขยายเราก็เลยมองว่างั้นก็ถึงเวลาสมควรแล้วแหละที่เราน่าจะต้องแบบหาบ้านหลังใหญ่ขึ้นมีพื้นที่มากขึ้นนะครับซึ่งที่ดินนี่มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ100นิดๆใช่ไหมฮะถ้าตามโฉนดก็103ตารางวาครับบ้านเดิมก่อนหน้านี้มันจะเป็นบ้าน2หลังที่ต่อเติมเชื่อมถึงกันกำแพงตรงนี้ที่เราเห็นน่ะแต่เดิมคือมันจะมีส่วนที่เชื่อมโยงมาเป็นห้องมาเลยใช่ครับทีนี้สิ่งที่พี่ต้องทำก็คือตัดขาดออกแล้วก็ปิดกำแพงเขาให้ทึบใช่ไหมพี่ตอนแรกก็คือต้องไปขออนุญาตเขาก่อนครับว่าแบบผมจะมาอยู่นะแล้วก็เราจะมาสร้างบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ใช้บ้านหลังเดิมคราวนี้แน่ๆเลยอ่ะคือเราต้องแบ่งบ้านกันแล้วครับก็จะขอแบบหรือบางส่วนของที่บ้านให้ซึ่งเราก็เข้าไปจัดการให้พี่เพื่อนบ้านเนี่ยนะครับก็คือพี่ก็ก่อผนังทึบปิดมาให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะพี่ใช่คือตอนแรกอ่ะเราก็รู้สึกไม่ชอบเลยเพราะว่าภาพก่อนที่มันจะเป็นแบบนี้ครับมันก็เป็นเหมือนกำแพงปูนนะซึ่งเรารู้สึกว่ามันอึดอัดแต่กลายเป็นว่าพอเราถูกจัดการพื้นที่สวนข้างหลังบ้านแล้วมีต้นไม้อะไรเงี้ยก็มันก็รู้สึกว่าเพื่อนบ้านหลังเนี้ยเป็นตัวบล็อกให้ความ private เรามากขึ้นด้วยก็ถือว่าเป็นข้อดีกลายเป็นแบบ private court yard ไปเลยใช่ครับแต่ว่าจริงๆถ้าเราพูดกันในเชิงกฎหมายเนี่ยก็เหมือนกับว่าบ้านเขาเนี่ยผนังกับตัวรั้วมันคือติดเลยเหมือนเขาไม่มีระยะร่นนิดนึงพี่แต่นี้ก็ถือว่าพี่มีระยะตรงนี้ฝั่งนี้ที่เราเซตมาแทนครับทีนี้พอจะต้องมาเริ่มดีไซน์บ้านเองเนี่ยครับสิ่งที่มันชัดเจนในหัวนี่มันคืออะไรฮะผมก็โตมาในบ้านพ่อแม่ที่เป็นบ้านชั้นเดียวราคาสูงคนไทยเชื้อสายจีนสมัยก่อนก็มีเรื่องของวัสดุที่เราหลับตาแล้วนึกภาพเห็นเลยอย่างขัดล้างทรายล้างหินขัดพื้นคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ยเย็นๆอะไรเงี้ยเราชอบประสบการณ์แบบนั้นนะเราชอบสัมผัสแบบนั้นเราก็เลยเหมือนโดยอัตโนมัติอ่ะมันถูกหยิบมาใช้โดยธรรมชาติเลยโดยที่เราไม่ต้องแบบไม่ได้ฝืนมันปัจจัยหลายๆอย่างพวกนี้โดยประสบการณ์การใช้ชีวิตที่ผ่านมาแบบ30-40 ปีมันเป็นตัวบอกว่าแบบเราอยากใช้ชีวิตแบบไหนเราอยากอยู่ในสเปซแบบไหนครับนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราเห็นฟาสาดด้านหน้าเนี่ยมันมีการใช้กรวดล้างทรายล้างนะฮะซึ่งก็ถือว่ามีความน่าสนใจแล้วก็ดูโดดเด่นแตกต่างที่สำคัญคือเรื่องของฟอร์มด้วยจะเห็นมีการทำเส้นโค้งขอบมนอะไรแบบนี้ใช่ก็อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในภาษาดีไซน์ language ที่เราพยายามอยากจะใส่เข้าไปในบ้านหลังนี้พอเราไปมองบ้านจัดสรรหรือว่ารูปแบบบ้านcontemporary ของไทยปัจจุบันมันก็มีคำถามแหละว่าทำไมบ้านเราต้องมีหน้าต่างหน้าบ้านด้วยทั้งที่บ้านเราอยู่ในเมืองเปิดให้ใครดูอะไรเงี้ยหรือว่าแบบจะมีระเบียงเพื่ออะไรในเมื่อเราไม่เคยได้ออกไปใช้มันเลยทุกวันนี้มันคือหน้าที่ของมันคือเอาวางคอมเพรสเซอร์แอร์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแบบงั้นมันมีภาษาอื่นไหมที่พูดถึงบริบทการใช้ชีวิตในเมืองได้อะไรเงี้ยครับก็หนึ่งในนั้นก็คือภาษาของฟาสาดหน้าบ้านเพราะว่าด้วยความที่ว่าถึงเราจะอยู่ในซอยก็ตามแต่เป็นซอยที่มันมีคนสัญจรอยู่ตลอดเราต้องการ private เราก็ใช้ภาษานี้ขึ้นมาทีนี้พอเลือกใช้วัสดุเป็นพวกกรวดล้างทรายล้างแบบนี้ครับในแง่ของการก่อสร้างรวมถึงการใช้งานในระยะยาวการ maintenance มันเป็นยังไงบ้างนะคือทรายล้างกรวดล้างหินขัดอะไรเงี้ยครับผมว่ามันเป็นโน้ตฮาวของการก่อสร้างของคนสมัยก่อนเนาะของแบบ40-50 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าก่อนที่มันจะมีกระเบื้อง
เขาใช้วิธีนี้แหละ อืม ที่จะจัดการกับพื้นที่บ้านอะไรเงี้ย ครับ พอเราเลือก material เนี่ยเราต้องไปคุยกับบริษัทรับสร้างบ้านนะว่าแบบเราอยากได้แบบนี้จริงๆซึ่งเขาก็ไม่คุ้นชินกับวิธีการเนี้ยเพราะกลายเป็นว่าช่างถนัดกับงานปูกระเบื้องมากกว่าโอเคหนึ่งด้วยกันที่ว่าแบบมันใช้ความรวดเร็วในการก่อสร้างมากกว่าอะไรเงี้ยครับการจัดการที่ง่ายกว่าอะไรเงี้ยครับโชคดีที่เราไปเจอช่างที่คุณลุงแกก็อายุเยอะมากนะเขามาทำให้เขาก็ทำอาชีพเนี้ยทำหินขัดทรายล้างเนี่ยมาทั้งชีวิตเขาแหละก็สุดท้ายก็ได้มาแล้วอย่างการที่มันมีเส้นโค้งวนมาใช่ไหมพี่แล้วมันเหมือนมีเส้นโค้งที่เหมือนเพเยอนิดนึงผมไม่แน่ใจว่าจะอธิบายว่าเป็นเหมือนสมมติว่าเราจะพลิกหนังสือหรืออะไรเนี่ยไอ้มุมเพเยอเนี่ยจริงๆมันมาจากอะไรครับพี่ก็ผมให้คอนเซ็ปต์ที่บ้านประมาณว่าเหมือนเราอยู่ในถ้ำพอมันปิดปุ๊บคือมันก็เป็นผนังทึบไปเลยใช่ไหมครับแต่ด้วยภาษาคือเราก็ไม่อยากได้บ้านที่มันเป็นกล่องเหลี่ยมแข็งๆเราก็เลยแอบใส่เส้นที่มันเป็นเส้นโค้งเข้าไปถ้าสังเกตจะเห็นฟาสาดหน้าบ้านเป็นเส้นกับกำแพงจะเป็นเส้นโค้งที่มันเข้าหากันในขณะเดียวกันเราก็เติมภาษาของมันด้วยการที่ว่าพอมันเป็นผนังทึบเราอยากจะได้ช่องแสงหรือแสงสว่างจากภายนอกเราก็ใช้วิธีการปอกมันออกเหมือนพิวเหมือนเปิดเพราะนั้นนึกภาพว่าเป็นเส้นหินแผ่นหินที่มันบางๆแล้วเราก็แบบไปปลอกมันออกมันก็เลยกลายเป็นเส้นโค้งแบบนี้ขึ้นมาก็เป็นที่มาของภาษาของบ้านครับซึ่งใหญ่ๆตัวเส้นโค้งที่เกิดจากการปอกเนี่ยมันก็เห็นมาถึงด้านในเหมือนกันใช่ซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมก็คิดเองว่าข้างนอกเนี่ยเป็นหินกรวดล้างทรายล้างหมดเลยแต่พอเข้ามาด้านในฝั่งเนี้ยกลับเป็นขาวหมดเลยอันนี้ก็คือเหมือนเป็นเนื้อในของมันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ครับก็เหมือนเรามีเปลือกเนาะปอกเข้ามาปุ๊บข้างในมันจะเป็นแบบสีขาวนวลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คือมุมนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ใช่ครับบริบทของหน้าบ้านกับหลังบ้านนะฟีลลิ่งก็จะต่างกันหน้าบ้านก็จะทำให้ดูแบบโซลิดดูทึบดูมี texture มีขรุขระหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้ามาในบ้านก็จะเจอโซนที่มันแบบสีสว่างขึ้นพื้นที่สีเขียวอะไรเงี้ยครับดูเวลคัมมากขึ้นก็คือถ้าจุดไหนที่พี่จะเจาะช่องเปิดก็จะให้มีลักษณะเหมือนเป็นมีเส้นคอนทัวร์แบบนี้ขึ้นมาครับถ้าเกิดมองในเชิง architecture ก็คือมองว่ามันเป็นครีบหรือเป็นฟินที่อาจจะช่วยบังแดดได้ใช่ครับซึ่งอย่างมุมนี้เองครับก็เห็นว่ามันมีการดีไซน์เป็นฟินมาเหมือนกันใช่ครับครับก็วิธีการเดียวกันคืออย่างถ้ามองตัวแมสของบ้านนะครับมันก็คือกำแพง2ฝั่งมาขนาด living space ใช่ไหมครับฟินตัวนี้ก็เป็นเหมือนกำแพงที่มันถูกยื่นออกมาเพื่อที่จะ protect ตัว space นี้อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเราก็พอไปวิสิตแกลเลอรี่หรือหลายๆที่เราไปประทับใจประสบการณ์ประสบการณ์บางอย่างเวลาเราเข้าไปในแกลเลอรี่หรือเข้าไปในโบสถ์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปเห็นความแบบโอโถงของมันซึ่งเราชอบสเปซแบบนั้นเราชอบสเปซที่มันโอเวอร์สเกลมันอาจจะมีดรามาติกหรืออะไรอย่างนี้นะพี่ส่งผลกับการรับรู้อารมณ์ของเราชอบสเปซที่มันค่อนข้างโอเวอร์สเกลอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบยอมที่จะเสียสละพื้นที่การใช้งานบางส่วนเพื่อที่จะได้แบบได้สเปซแบบนี้ที่มันค่อนข้างโปร่งโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่ตั้มพาเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันต่อครับได้เลยครับครับพี่ตั้มก็พาเข้ามาภายในบ้านนะครับซึ่งเราเลือกมาถึงจุดที่อยู่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับที่เห็นตรงนี้นี่คือเป็นประตูทางเข้าบ้านหลักเลยนะครับพอเข้ามาก็จะเจอกับเป็นโถงทางเดินยาวๆแบบนี้นะเดี๋ยวให้พี่เล่าถึงการดีไซน์พวก circulation แล้วก็ฟังก์ชันของส่วนแรกก่อนครับโอเคผมพยายามจะเทียบกับบริบทของบ้านจัดสรรที่มันเป็นแปลนที่มันเป็นแบบค่อนข้างเป็น typical format อะไรอย่างเงี้ยปกติพอเข้ามาบ้านปุ๊บก็จะเจอห้องรับแขกเลยใช่ไหมแต่เราอยากออกแบบประสบการณ์
ให้มันแตกต่างกันแทนที่จะเปิดมาปุ๊บแล้วเจอห้องรับแขกเลยเราอยากให้มันมีจุดที่มันเป็นจุดนำสายตาก็เลยออกแบบโถงทางเดินที่มันค่อนข้างแบบยาวเข้ามาในตัวบ้านซึ่งมันจะยาวลึกเข้าไปถึงหลังบ้านเลยเนาะแล้วก็ไปเชื่อมกับห้องนอนแขกอีกห้องหนึ่งเหมือนเข้ามาในถ้ำเป็นทางเดินที่มันค่อนข้างแบบจะทึบจะแคบอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยมาระเบิดสเปซตรง living room ใช่โดยที่ฟังก์ชันของพื้นที่ตรงนี้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นห้องเก็บของเพราะว่าโดยธรรมชาติคนที่อยู่พักอาศัยของค่อนข้างเยอะแต่เราไม่ได้อยากให้บ้านรกเราก็ใช้วิธีการงั้นเราก็มีห้องเก็บของที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยเราก็ยัดทุกอย่างที่มันแบบไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับเข้าไปทั้งแบบรองเท้าหมวกกันน็อกหรือว่าแบบของใช้ส่วนตัวอะไรเงี้ยพอมาถึงบ้านปุ๊บเปิดเข้ามาแล้วก็เข้าห้องเก็บของก่อนที่จะไปใช้ฟังก์ชันอื่นๆซึ่งตัว Design Language เหมือนเดิมนะ Design Language ที่มันเชื่อมต่อมาจากภาษาด้านหน้าตรงเข้ามาแบบทะลุเข้ามาในบ้านเลยคือจะเป็นแนวเดียวกันกับกำแพงด้านหน้าเลยกำแพงหน้าที่มันโค้งเข้ามามันก็จะแบบทะลุเข้ามามันก็จะเป็นแบบเป็นภาษาเดียวกันที่เชื่อมเข้ามาบ้านก็เลยจะเห็นว่าโอเคเนี่ยมันจะมีเป็นตัวระนาบผนังตรงนี้เนี่ยที่แทงตรงเข้ามานะครับแล้วก็จะมีประตู2บานที่แบ่งอันนึงก็คือเป็นประตูของก็จะเป็นฟังก์ชันของห้องเก็บของกับ powder room ครับอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของประตูก็จะเห็นว่ามันมีพอร์ชั่นที่แบบเป็นผอมๆสูงๆนะฮะซึ่งก็เป็นพอร์ชั่นเดียวกันทุกบานเลยฮะใช่ครับคือเราอยากได้บ้านที่ค่อนข้าง simple minimal ใช่ไหมเพราะนั้นเส้นสายอย่างกรอบประตูวงกบดีเทลพวกนี้เราพยายามตัดออกไปให้หมดเราก็มองค่อยว่าอันนี้มันเป็นผนังหนึ่งแล้วเราให้ภาษาของมันคือผนังนี้คือผนังทึบแต่ผนังนี้สีน้ำตาลที่เป็นไม้คือผนังที่ขยับได้เหตุผลที่ใช้ประตูรูปแบบนี้เพราะว่าโอเคเราเป็นคนเดียวในบ้านที่ถนัดซ้ายคนอื่นจะถนัดขวามันก็จะมีคำถามอยู่ตอนออกแบบว่าแบบประตูบ้านมันควรจะเปิดเข้าหรือเปิดออกมันควรจะอยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งขวาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะใช้สลับกับคนในบ้านตลอดเราก็เลยงั้นก็ทำให้มันสามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่งผลักเข้าหรือผลักออกก็ได้หรือว่าแบบอะไรเงี้ยก็ใช้อาศัยเรื่องของ universal design เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับก็คือถ้าดูเนี่ยมันจะเป็นบานที่จะเข้าออกได้หมดเลยดังนั้นถ้าสมมติว่ามือซ้ายก็ไม่เป็นไรนะพี่ก็เข้าไปเลยก็ได้คือหลายคนจะติดผลักบางคนจะติดดึงอะไรเงี้ยครับมันก็แล้วแต่คนถนัดใช้ได้เลยแม้กระทั่งประตูห้องน้ำประตูทางเข้าบ้านประตูห้องนอนอะไรจะเป็นลักษณะเชฟเดียวกัน proportion เดียวกันวัสดุเดียวกันด้วยใช่ทีนี้นอกเหนือจากส่วนของผนังส่วนของพื้นบ้างฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบเปลือยๆแบบนี้เลยนะพี่ใช่ครับก็เหมือนเดิมก็คืออันนี้เป็นเรื่องการใช้วัสดุสำหรับผมมันเป็นเรื่องประสบการณ์มันเป็นเรื่องประสบการณ์ที่ได้รับจากการใช้งานการที่แบบพื้นบ้านมันเป็นพื้นปูนมันมีความเย็นเราจำได้ว่าประสบการณ์เมื่อก่อนเด็กๆเรานอนที่พื้นนอนเล่นที่พื้นตอนกลางวันมันเย็นพื้นปูนขัดหรือหินขัดอะไรเงี้ยมันเหมาะกับบริบทการใช้งานของเราของประเทศเมืองร้อนอะไรเงี้ยก็เลยเลือกพื้นปูนแบบนี้ก็คือตรงส่วนที่เป็นโถงเนี่ยจะเป็นพื้นปูนนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะเห็นว่าพอเราลงไปส่วน living common area ตรงนี้เนี่ยก็เป็นหินขัดแหละใช่คือเราก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเนาะคือเราก็ไม่ได้จะไปพยายามทำให้ปูนขัดมันเนียบแบบเราก็ปล่อยให้มันเป็นของมันคือไอ้รอยแคลกพวกเนี้ยเราก็แฮปปี้กับเท็กเจอร์แบบนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งจริงอย่างตรงที่มันมีแบบรอยสีเพิ่มที่มันดูเหมือนช้ำๆพวกนี้อันนี้มันเกิดจากอะไรครับพี่แต่อันนี้มันเป็นข้อผิดพลาดระหว่างตอนโปรดักชันนะครับคือด้วยความที่ว่าเหมือนช่างก่อสร้างสมัยนี้เนาะเขารู้สึกว่าพื้นบ้านมันต้องถูกฟินิชด้วยอะไรบางอย่างอย่างเช่นปูกระเบื้องหรือปูพื้นไม้เพราะฉะนั้นตอนที่เราก่อสร้างเราก็ไม่ได้บอกเขาหรอกว่าเราแบบจะปล่อยมันเป็นอย่างนี้การก่อสร้างก็แบบมียกของมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดการถลอกร่องรอยมันคือร่องรอยของการแบบทำงานเพราะตอนแรกเขาคิดว่ายังไงเดี๋ยวต้องมีอะไรปิดทับอยู่แล้วแหละใช่เราก็ไม่ได้ไปยุ่งแค่แบบทำฟินิชผิวให้มันแบบ
เรียบร้อยขึ้นครับโอเคครับงั้นก็เดี๋ยวจากตรงนี้เราขยับมาดูส่วน common area ตัวนี้กันครับตอนนี้ก็เดินมาพื้นที่ส่วน common area นะครับตรงนี้ก็จะดีไซน์เป็นโถงสูงเลยใช่แต่ให้พี่ตั้มพูดถึงแนวคิดการออกแบบมุมนี้หน่อยครับเพราะถือว่าเป็นจุดที่เป็นเหมือนใจกลางของบ้านเลยก็ได้นะพี่ใช่ครับก็หลักๆคือตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน common area เนาะคือทุกคนสามารถทำกิจกรรมได้ทั้งหมดแล้วก็เรามองว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ทุกคนจะเข้ามารวมตัวกันอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีการแยกแบบห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องทำงานห้องสตัดดี้อะไรเงี้ยเหมือนจริงๆมันก็เป็นวิถีชีวิตเหมือนของคนไทยสมัยก่อนเนาะที่ว่ามันมีพื้นที่อยู่หนึ่งพื้นที่อ่ะมันสามารถแบบเป็น multi purpose space ได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับเราก็ชอบวิธีการแบบนั้นแล้วเราก็อยากให้ตรงนี้เป็นเหมือนศูนย์กลางของที่บ้านเราสามารถมองเห็นทุกจุดของบ้านได้แม้แต่ข้างบนเพราะว่าตรงนี้มันเป็น connecting space ใช่ไหมเวลาคนทำกิจกรรมข้างบนหรือว่าทำอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นทั้งหมดหรือว่าแม้แต่ข้างนอกเองเราก็จะสามารถแบบมองเห็นมันได้อะไรเงี้ยครับก็เราก็ใช้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางของทุกคนครับก็จะเห็นว่าช่องแสงเองก็จะเข้ามาได้เยอะนะครับทั้งจากมุมด้านหลังตรงสระว่ายน้ำตรงนี้นะฮะก็มีเจาะช่องแสงทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนเพิ่มด้วยใช่แล้วก็ด้านข้างนี้ด้วยนะฮะใช่เป็นการระเบิดสเปซพูดประมาณนั้นก็ได้เป็นการระเบิดสเปซขึ้นมาแล้วก็เห็นบรรยากาศที่มันเปลี่ยนแตกต่างจากหน้าบ้านอะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะดูโปร่งดูสว่างดูโล่งจากวัสดุการใช้สีที่ใช้อะไรเงี้ยมูทโทนของสีเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ด้วยพอมาไล่ดูดีเทลในส่วนของงานตกแต่งต่างๆนะครับชุดครัวเองพี่ก็เลือกเป็นสีดำเลยฮะก็ตัดกับผนังขาวนี่ใช่ครับก็เคาน์เตอร์ก็จะเป็นหินครับแต่เป็นหินเทียมเนาะแต่ก็เป็นแบบสีขาวให้มันเข้ากับมูทโทนเพราะฉะนั้นตัวครัวเราพยายามจะเบรกมันเราก็ใช้สีที่มันตัดกันคุมโทนอยู่ที่แบบขาวดำอะไรเงี้ยสีไม้อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมที่มุมนี้นิดนึงนะฮะตัวโซฟานี้ก็คือเป็นโซฟาที่พี่ตั้มดีไซน์เองเหมือนกันใช่ครับก็จริงๆก็มีเพื่อนๆมีพรรคพวกที่ทำในอุตสาหกรรมนี้อยู่แล้วครับแล้วก็โอเคเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆนะครับแล้วก็ใช้โอกาสนี้แหละแล้วออกแบบเฟอร์นิเจอร์ให้บ้านของตัวเองด้วยนะครับอันนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นโซฟาที่อยู่กลางบ้านเลยก็ถ้ามองในแง่ของน้ำหนักที่จะส่งผลต่องานดีไซน์ก็มากเลยนะฮะทำไมถึงเลือกเป็นโทนสีส้มแบบนี้ครับก็จริงๆมันก็เป็นสกีมสีพาเลตสีที่เราเซตเอาไว้คือเราก็พยายามจะใช้สีที่เป็นโทนวอร์มแล้วก็สว่างในบ้านในพื้นที่ใจกลางบ้านเนี่ยเพราะฉะนั้นสีหลักที่ตอนนี้ที่มันมีก็คือสีขาวของหินขับใช่ไหมแล้วก็จะมีสีไม้สีโทนน้ำตาลเพราะฉะนั้นตัวโซฟาแกรนด์โซฟาของห้อง living room เนี่ยก็จะเป็นโทนวอร์มเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลือกใช้โทนที่มันเป็นโทนใกล้เคียงกับโทนไม้บรรยากาศภาพรวมมันก็จะไปในทิศทางเดียวกันอย่างถ้าสังเกตนะครับทุกอย่างที่อยู่ในห้องนี้มันเป็น loose furniture หมดแม้กระทั่งโซฟาตัวนี้มันสามารถแบบปรับ layout ได้นะเพราะถ้าจะเห็นมันจะมีอยู่3ชิ้นหลักซึ่งเราสามารถแบบปรับ layout ได้ถ้าแบบเบื่อหรือว่ามีบริบทการใช้งานที่ต่างไปอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างฟังก์ชันนี้คือมันสำหรับนอนเหมือนเป็น day bed แต่จริงๆเราจะเอาออกแล้วเปลี่ยนตัวพนักพิงมาบิดได้หมดเลยใช่ไหมสามารถแบบ invert หรือว่าปรับจากเป็นตัว L ฝั่งนี้อาจจะเป็นแบบอีกฝั่งนึงก็ได้ครับแล้วก็ด้วยการที่ว่ามันเป็นเหมือน day bed นะมันสามารถ access ได้เข้าใช้งานได้หลายทางอย่างเช่นกรณีที่ว่าแบบผมอยากเล่นกับหมาอย่างเงี้ยที่บ้านเลยแล้วก็แบบหันไปเล่นอยู่ฝั่งนี้พลิกไปนั่งฝั่งนี้แทนนี้นะพี่ก็เล่นกับน้องหมาเลยอย่างเงี้ยใช่ครับตัวนี้ก็เราก็มองว่ามันเป็นได้ทั้งออโตมันที่เท้าขาเนาะแล้วก็มันสามารถเป็น center table ก็ได้อย่างเมื่อกี้ที่เอาน้ำมาให้ทานใช่ไหมแล้วก็ผมก็แค่แบบเอาเทรนมาวางตรงนี้ก็เป็น center table ได้ก็เรามองว่าเฟอร์นิเจอร์พีซทุกอย่างมันสามารถแบบปรับเปลี่ยนการใช้งานกับบริบท
ของแต่ละบุคคลได้อะไรเงี้ยแล้วแต่กิจกรรมแล้วแต่จังหวะอะไรเงี้ยครับครับและนอกนั้นก็จะมีอย่างพวกไอคอนิกแชร์นะครับอินแชร์หรืออย่างมุมนั้นเองก็จะมีเรดบูนะพี่รวมไปถึงของต่างๆเช่นมอเตอร์ไซค์เองก็ตามหรือว่ากีตาร์ก็จะถูกนำมาตกแต่งนะก็จริงๆมันเป็นเหมือนของใช้ชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละครับจริงๆผมมองว่าเฟอร์นิเจอร์มันเป็น sculpture ที่มีฟังก์ชันสวยด้วยแล้วมันสามารถใช้งานได้ดีด้วยครับแล้วเราเลยมองว่างั้นแทนที่จะตกแต่งบ้านด้วยแจกันด้วยเพ้นท์ด้วยอะไรเงี้ยเราตกแต่งบ้านด้วย functional product ดีกว่าซึ่งจริงๆอย่างในงานที่พี่ตั้มทำเองเนี่ยก็จะมีทั้งในแคตตากรีที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีพวกtransportation ด้วยป่ะครับก็จริงๆถ้าเท้าความส่วนตัวก็คือผมทำงานเป็น product industrial designer อะไรอย่างเงี้ยครับที่สตูดิโอก็จะเป็นเหมือน product development ก็เรียกว่าทำไม้จิ้มฟันกับเรือรบอะเหลือแค่ไม้จิ้มฟันกับเรือรบที่ยังไม่ได้ทำไอ้ที่อยู่ตรงกลางทำหมดเลยใช่ก็ transportation เราเรียน transportation design มาตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่ที่สวีเดนอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับ transportation ที่บริษัทที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยครับแล้วก็เห็นมีพี่เคยออกแบบมอเตอร์ไซค์เรือใช่ไหมฮะก็ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ทำมอเตอร์ไซค์อยู่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับแต่ก่อนหน้านั้นก็ถ้าเกี่ยวกับ transportation ก็ทำเป็นพวก public transport เลยนะทำรถไฟทำ tram ที่ต่างประเทศนะใช่ทำรถบัสอะไรเงี้ยส่วนถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์นี่ก็คือมีมากมายทางที่ไปโคกับแบรนด์แล้วก็มีแบรนด์ของตัวเองด้วยป่ะพี่จริงๆเป็นแบรนด์ที่ดูแลอยู่มากกว่าครับก็ด้วยความที่ว่าบ้านเราอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ค่อนข้างจะเติบโตเนาะก็จะมีแบรนด์ที่เป็นโลคอลในประเทศไทยหลายแบรนด์อะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสเข้าไปช่วยดูแลช่วยออกแบบอะไรเงี้ยครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่ตั้มพาไปดูชั้น2ต่อครับได้ครับเชิญครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับซึ่งพอขึ้นมาเนี่ยจะเจอกับพื้นที่ตรงนี้ที่มันเรียกว่าเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนกลางแต่ว่าในแง่ฟังก์ชันเนี่ยถ้าเป็นบ้านอื่นๆอาจจะเป็น Family Room เป็นพื้นที่ที่เราสัมผัสได้ว่ามันจะมีโซฟาสามารถพักผ่อนนั่งจริงจังกว่านี้แต่ว่าสำหรับบ้านพี่ตั้มเองเนี่ยความรู้สึกของผมมันเป็นกึ่งเหมือนเป็นแกลเลอรี่อะไรอย่างนี้นะพี่ก็มีการโชว์เก้าอี้หลายรูปแบบเลยครับจริงๆเราก็เรียกมันว่า common area นั่นแหละครับคือมันก็เป็น common area ที่ยกจากชั้นล่างขึ้นมาชั้นบนซึ่งหลักๆตรงนี้ก็เราก็มองว่าต่อไปมันอาจจะเป็นพื้นที่ทำงานของเราเพราะว่าเราทำราวตรงนี้ให้มันเป็นเหมือนบาร์เรานั่งทำงานได้ก็เป็นแบบอาจจะเป็นการทำงานแบบช่วงวีคเอนด์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับในขณะเดียวกันถ้าเรานั่งทำงานตรงนี้เราก็สามารถเชื่อมต่อกับชั้นล่างได้ซึ่งนั่งนี้เราก็จะมองเห็นแบบสระว่ายน้ำหลังบ้านข้างล่างถ้าสมมติมีคนแบบทำกิจกรรมหรือว่าแม้กระทั่งข้างล่างอะไรเงี้ยก็เหมือนพยายามจะเชื่อมโยงคนในบ้านเข้าด้วยกันอะไรเงี้ยครับครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็ถูกดีไซน์เป็นเหมือนมานั่งยาวๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ใช่ก็ภาษาเดียวกันครับจากข้างนอกพอข้างล่างมันเป็นกำแพงหินล้างใช่ไหมมันก็ในจินตนาการว่ากำแพงเนี้ยมันทะลุขึ้นมาถึงชั้น2เลยครับทะลุขึ้นมาถึงชั้น2ปุ๊บเนี่ยเหมือนเราอุบัติเหตุไปเจอตึกล้างตึกหนึ่งที่เป็นตึกแถวเนาะแล้วก็ความเป็นตึกแถวบันไดมันจะเป็นแบบบันไดขึ้นไปแล้วก็จะมีจินตนาการว่ามันจะมีราวเหล็กหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นกันตกแต่เหมือนตึกล้างหลังนั้นมันโดนรื้อถอนเสร็จปุ๊บแล้วมันอยู่ในช่วงรีโนเวทเขาก็รื้อไอ้ตรงราวกันตกออกแล้วเขาก็ไปก่ออิฐขึ้นมาแล้วมันกลายเป็นว่าเราเห็นช่างหรือว่าเห็นอะไรเงี้ยไปนั่งพักตรงนั้นเราก็แบบวิธีการนี้แม่งเจ๋งมากเลยคือมันทำให้ตัวสเปซมันคลีนแล้วก็ในขณะเดียวกันไอ้ตัวผนังเนี้ยมันกลายเป็นมีฟังก์ชันด้วยเราก็เลยเราชอบไอเดียนั้นเราก็เลยขโมยไอเดียนั้นมาใช้
ก็มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ผนังเนี้ยแทนที่มันจะมีเป็นราวกันตกแล้วก็มันไม่มีฟังก์ชันตรงนี้เลยแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันให้มันเป็นแบบเป็นผนังยื่นขึ้นมาแล้วก็หักงอมาเนี่ยเป็นที่นั่งคาดหวังว่ามันก็จะเป็นเหมือน common space เนาะพอครอบครัวมันขยายปุ๊บมันจะมีเด็กมีอะไรเงี้ยเราก็มาเล่นอะไรตรงนี้กันสมมติว่าผมนั่งทำงานตรงนี้ลูกๆมาแบบนั่งเล่นตอนกลางคืนเราก็เอาโปรเจคเตอร์มาฉายหนังดูกันอะไรเงี้ยเพราะว่ากำแพง2ฝั่งของที่บ้านเป็นกำแพงขาวคลีนหมดครับแต่ว่าไอเดียตรงนี้ก็ดีนะพี่คือก็จะเห็นว่าผนังเนี่ยพอมันตรงมาแล้วก็หักมาตรงนี้ต่อครับซึ่งนอกจากนั่งอย่างนี้ได้จริงๆจะนั่งพื้นแล้วหันหน้าทำเป็นบ้านอะไรก็ได้เหมือนกันนะใช่เป็นไปได้ครับระหว่างที่เราเดินจะขึ้นมาชั้น2นะครับก็จะเห็นว่าปลายสายตาเราเนี่ยจะมองเห็นช่องแสงที่มันมีต้นไม้อยู่ซึ่งผมคิดว่ามุมนี้มันเป็นมุมที่ดีทั้งในแง่ของการที่ได้แสงธรรมชาติเข้ามานะพี่แล้วก็เห็นต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากถามคือเรื่องของวัสดุที่จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากชั้น1นะครับก็คือเรื่องของพื้นพอขึ้นมาชั้น2นี่เป็นพื้นไม้เลยนะใช่ฮะจริงผมว่ามันก็ลักษณะคล้ายกับบ้านไทยสมัยก่อนเนาะข้างล่างก็จะเป็นพื้นปูนข้างบนก็เป็นพื้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างพอขึ้นมาข้างบนมันควรจะได้มีความรู้สึกที่มันอบอุ่นเพราะนี้จะเป็นสเปซที่เราไว้พักผ่อนแหละใช่ไหมครับเพราะนั้นบรรยากาศกับวัสดุที่ใช้มันควรจะต้องแตกต่างกันเราก็เลยเลือกไม้ที่เป็นไม้สีอ่อนเนาะเป็นไม้โอ๊กอะไรเงี้ยครับเป็น material element หลักของชั้น2เลยอันนี้ก็จะเห็นว่าพี่ตั้มเลือกใช้เป็นไม้ที่มันมีหน้ากว้างนะพี่ใช่มีหน้ากว้างครับก็ด้วยสเปซแหละครับพอมันเป็นสเปซที่ยาวคืออย่างถ้าแปลนชั้น2เนี่ยหน้าบ้านถึงหลังบ้านมันจะเป็นเซอร์เฟซที่เชื่อมกันไปหมดเลยเพราะนั้นความยาวมันจะเกือบแบบ30 เมตรอะไรอย่างเงี้ยครับต้องเลือกไม้ที่มันค่อนข้างหน้าใหญ่แล้วก็หน้ายาวเพื่อจะให้ตัวเส้นสายตาเนี่ยมันเชื่อมถึงกันครับอันนี้ก็จะเป็นไม้ของทางแบรนด์ Pacific Wood นะครับซึ่งพอมันเป็น Engineering Wood เนี่ยจริงๆผิวด้านบนมันจะเป็นไม้จริงเป็นไม้จริงครับแล้วมันก็จะได้ความแรนดอมอย่างที่เมื่อกี้พี่ตั้มบอกนะใช่ครับก็จะดูธรรมชาติมากขึ้นยังคงเห็นตาไม้เห็นแบบรอยเสี้ยนอะไรต่างๆนะครับครับก็ตัว Engineering Wood มันถูกทรีตมาแล้วเนาะหมายถึงว่าถูกอบมาเรียงโครงสร้างใหม่ทำให้ตัวไม้มันไม่ได้หดขยายเหมือนไม้จริงใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันตัว surface ด้านบนใช้ผิวไม้จริงอยู่เพราะนั้นผิวสัมผัสที่ได้มันคือผิวสัมผัสของไม้จริงแต่เราได้คุณสมบัติของการใช้งานที่มัน durable มากขึ้นที่มันแบบเพราะว่าปกติไม้พื้นไซส์ใหญ่เงี้ยถ้าเป็นไม้จริงใช้ไปสักพักด้วยอากาศบ้านเราทั้งร้อนชื้นมันมีอาการโก่งก็ engineering wood มันก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ครับแล้วก็ในส่วนของประตูเองก็ด้านบนเองก็ยังคงเห็น proportion เหมือนเดิมที่เป็นผอมๆสูงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของประตูเองก็เลือกใช้ไม้ของทาง Pacific Wood เช่นเดียวกันใช่ไหมครับใช่ครับก็ให้เขาคอสตอมตัวประตูตัวเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยแล้วก็บนชั้นนี้เองก็จะเห็นมีประตู2ฝั่งนะครับซึ่งก็จะมีห้องอยู่แค่2ห้องเลยใช่ไหมฮะใช่ครับจะเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้ห้องน้อยมากพื้นที่ common room เยอะครับเพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบนี้เราแค่ต้องการที่เอาไว้ใช้แบบนอนพักผ่อนที่เหลือเราก็มาใช้ชีวิตร่วมอยู่ในแบบพื้นที่ส่วนกลางครับซึ่งบนชั้น2ก็จะมี1ห้องซึ่งห้องนี้ก็ตอนนี้ยังเป็นห้องอเนกประสงค์อยู่ใช่ไหมพี่ก็ตั้งใจว่าจะเป็นห้องเด็กเหรอครับห้องเด็กนะครับใช่แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นห้อง master bedroom ครับโอเคครับแต่เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไป master bedroom เนี่ยอยากจะให้พี่ตั้มพูดถึงเก้าอี้ที่วางเรียงอยู่บริเวณนี้หน่อยฮะอาจจะยกมาสัก 2-3 ตัวก็ได้ฮะที่เป็นไฮไลท์แล้วก็อยากให้เล่านิดนึงว่าทำไมถึงมาอยู่ในพื้นที่ที่แบบตั้งใจเลือกมาวางโชว์โดยพื้นฐานเราที่บอกนะเราเป็นแบบ product designer อะไรอย่างเงี้ยโปรเจกต์งานที่ทำก็ส่วนหนึ่งก็จะมีเกี่ยวกับพวกงานออกแบบเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สมัยเรียนเลยเราเป็นนักเรียนออกแบบอะไรเงี้ยแล้วก็มีความแบบ crazy กับพวกiconic design หรือไม่ก็แบบดีไซเนอร์ที่เราชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยครับพอมันมีโอกาสได้ทำงานได้มาซื้อของใช้อะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามเลือกของ
งานออกแบบที่เราชอบก็เก็บมาเรื่อยจริงๆมีตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่เราซื้อก็ว่าได้มันก็เป็นงานแบบยุค60เนาะของเวอร์เนอร์แพงต้นอะไรเงี้ยชื่อของมันคือแพงต้นแชร์อะไรครับสมัยนู้นเลยอ่ะเขาเพิ่งคิดค้นวัสดุใหม่ที่เรียกว่าไฟเบอร์กลาสขึ้นมาได้อะไรเงี้ยอันนี้เวอร์เนอร์แพงต้นก็เลยได้โจทย์มาทำตัวเก้าอี้อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นเก้าอี้แบบนี้ซึ่งให้นึกภาพว่าเมื่อ50-60 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับเก้าอี้มันเป็นเก้าอี้ไม้อันนี้มันเหมือนชาเลนจ์มันมีแมททีเรียลใหม่ขึ้นมาเกิดขึ้นในโลกนี้แล้วแทนที่จะทำเก้าอี้4 ขาเขาไม่ทำเขาทำเป็นฟอร์มที่มันเป็นแบบออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะโอเคเราเข้าใจว่าส่วนหนึ่งก็คือจะ reflect คอนเซ็ปต์ของแบบ futuristic สมัยปี60นะครับว่ามันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นดีไซน์ตามยุคสมัยซึ่งมันกลายเป็นว่ามันเป็นไอคอนิกแชร์ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับคือถ้าเทียบกันคือวัสดุใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็นำมาซึ่งฟอร์มนำมาซึ่ง execution ใหม่ๆซึ่งภาษาใหม่อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่แบบโอ้โหมันเกิดความเป็นไปได้หลากหลายมากขึ้นอีกต่อเนื่องเลยลึกๆมันเป็นตัวแทนของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะในแต่ละยุคนะคือเรามองว่าดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้หรือ Product อื่นๆมันหลายตัวที่มันเป็นไอคอนนั้นเพราะว่ามันเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมในแต่ละยุคนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่อันนี้ของ Philips Spark ครับเราว่าก็เป็นตัวแทนของยุคสมัยครับเพราะว่าอันนี้ใช้ AI ออกแบบเหรอใช่ก็คอนเซปต์ของ Spark ที่เขาทำตอนนั้นก็คือตอนนั้นเริ่มมีคอมพิวเตอร์ generate มี AI ช่วยออกแบบใช่ไหมครับSpark ก็เลยใช้ว่างั้นก็ลองให้ AI ออกแบบเก้าอี้นี้ว่าทำไงให้มันดูน้ำหนักเบาที่สุดสลิมที่สุดและยังแข็งแรงที่สุดคอมพิวเตอร์มันก็เลย generate ตัว structure พวกนี้ขึ้นมาแล้วมันก็กลายเป็นดีไซน์นี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อย่างเงี้ยมันเป็น sample ว่าพอมันมีเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเปลี่ยนยุคสมัยเปลี่ยนภาษาของงานออกแบบมันก็เริ่มเปลี่ยนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็ถือว่ายกตัวอย่างมาให้ดูบางตัวนะพี่แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่พอดีผมคุยกับพี่ตั้มหลังไมค์ก็คือเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นเรปลิก้าก็คือมันไม่ได้เป็นแบบของออริจินอลของแท้ซึ่งอันนี้ก็อยากจะให้หลายๆคนได้ข้อมูลตรงนี้ไปด้วยเพราะว่าเกิดใครสนใจแล้วแบบอยากจะได้เก้าอี้แบบนี้เนี่ยแต่บางทีเราดันไปเจอมันแบบทำไมราคามันถูกจังหรืออยู่ตามเว็บทั่วๆไปให้พี่เล่าให้หนึ่งว่าจริงๆของพวกนี้มันก็ไม่ใช่ของแท้นะพี่คือพูดอย่างนี้ดีกว่าครับหลายคนไม่รู้ผมว่าคนที่ใช้เลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์เองที่ไม่ได้เรียนออกแบบมาจะไม่รู้ว่าจริงๆดีไซน์เก้าอี้ของทุกอย่างมันผ่านกระบวนการออกแบบมาเนาะเราต้องเข้าใจแบบนั้นซึ่งหมายความว่ามันต้องมีออริจินอลมีเจ้าของลิขสิทธิ์ของแบบรวมถึงเก้าอี้ด้วยอย่างจะเห็นว่าแบบเก้าอี้ดีไซน์แบบอย่างตัวนี้อย่างตัวนี้ครับเดี๋ยวผมเก็บนี่ก่อนตัวนี้เราจะเห็นตามร้านคาเฟ่ร้านอาหารเห็นเยอะเห็นบ่อยเลยมากเลยใช่ไหมฮะคือคุ้นกับดีไซน์กลุ่มนี้ค่อนข้างมากอะไรเงี้ยซึ่งโอเคหลายคนที่เข้าไปเสพคาเฟ่อะไรเงี้ยก็คงไม่ได้แบบคิดหรอกว่าแบบไอ้พวกนี้มันมีออริจินอลดีไซน์เป็นใครหรือที่มาเป็นใครอะไรเงี้ยครับแต่ก็จริงๆเรามองว่านักออกแบบดีกว่านักออกแบบด้วยกันเองหรือว่าแบบอินทีเรียสถาปนิกอะไรเงี้ยผมเข้าใจว่าหลายคนมันมีข้อจำกัดเรื่องของบัดเจ็ตเนาะครับเราว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ของพวกนี้เพราะว่ามันมีดีไซน์ที่มันแบบaffordable อะไรเงี้ยสามารถซื้อได้ดีไซน์สวยอะไรเงี้ยหลายแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ไทยโลคอลเงี้ยดีไซน์ดีๆเยอะมากหรือว่าแม้กระทั่งแบบแบรนด์ต่างประเทศที่ราคาจับต้องได้อย่างเช่นอีเกียเพราะว่าอีเกียเขาใช้ดีไซเนอร์ออกแบบตลอดแล้วมันก็มีแบบที่มาที่ไปของตัวแนวคิดการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์ในการที่จะบอกให้คนใช้ของแท้นะห้ามใช้ของปลอมนะคือเป็นเรื่องบัดเจ็ตเรื่องในกระเป๋าผมคิดว่าหลายๆคนเองก็อยากที่จะโอเคเสพงานหรือมี
มีชิ้นงานแบบเนี้ยที่สวยงามอยู่ในร้านอยู่ในบ้านของตัวเองเพียงแต่ว่าถ้าวันหนึ่งคุณมีบัดเจ็ตมากพอที่คุณจะซื้อของแท้ได้เนี่ยก็อาจจะลองมองดูของแท้เพื่อไม่รู้สุดท้ายอาจจะกลับมาสู่ดีไซเนอร์หรือว่ามันเป็นเรื่องของจริงๆสิ่งที่มันฟูลฟิลนะพี่นะถ้ามองมุมคนทำงานเหมือนกันนะครับคือเรามองว่ามันเป็นการเคารพแล้วก็ให้เกียรติกันครับโอเคเดี๋ยวนี้คนเสพดีไซน์ผ่าน Pinterest เยอะซึ่ง Pinterest เนี่ยมันหาต้นตอของ Original Design ไม่ได้คือเราเจอบ่อยมากเลยเวลาแบบมีเพื่อนที่ไม่ได้ทำงานออกแบบเนาะแล้วก็ส่ง Pinterest มาให้ดูบอกว่าเฮ้ยเนี่ยอยากได้โซฟาแบบนี้เก้าอี้แบบนี้โต๊ะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหาที่ไหนทำได้ดีครับเราก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันมี Original Design อยู่นะเราก็บอกให้พี่ซื้อแต่งพี่ซื้อหรือหลายครั้งอ่ะอันนี้ก็คือมันเป็นข้อดีปนข้อเสียของ Pinterest เนาะครับน้องๆนักออกแบบหลายคนอ่ะเห็น Pinterest แล้วก็หยิบไปทำตามแล้วก็เอาดีไซน์เนี้ยไปดูพิเคทใส่งานตัวเองซึ่งตัวเองก็ไม่ได้รู้ว่าออริจินอลมันคืออะไรนะครับก็เลยกลายเป็นว่าแบบมันน่าเสียดายมากเลยที่เราอ่ะเหมือนเราควรจะรู้แล้วก็เรียนแบบดีไซน์ history อยู่แล้วว่ามันแบบที่มาที่ไปมันคืออะไรความน่าสนใจหรือแบบvalue ของงานออกแบบมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่แบบหยิบใช้มันเลือกที่จะหยิบใช้มันให้มันถูกครับตอนนี้เราเข้ามาใน Master Bedroom แล้วนะครับห้องนอนหลักก็จะเห็นว่าตัวพื้นเนี่ยมันต่อเนื่องมาอย่างที่เมื่อกี้พี่ตั้มบอกเลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมลืมทักไปก็คือเรื่องของความสูงพื้นถึงฝ้าเนี่ยค่อนข้างโปร่งทีเดียวเลยนะพี่ใช่ก็ทั้งชั้น2แล้วก็ชั้นล่างอะครับเราให้ความสูง floor to ceiling ไว้3 เมตรครับก็ค่อนข้างสูงกว่า standard เหมือนเดิมก็คือเราอยากได้บรรยากาศที่มันค่อนข้างโปร่งครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมพักผ่อนนะฮะเป็นฟีลแบบเอามาต่อกันจนเป็นเหมือนโซฟาเดย์เบสอย่างนี้นะพี่ใช่ก็เราก็อาศัยวิวสวนเพื่อนบ้านครับ ในการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างหนึ่งที่อยากถามเพิ่มเติมก็คือเรื่องของเตียงครับจะเห็นว่าตรงหัวเตียงเนี่ยมันจะมีดีไซน์พิเศษอันนี้ก็คือพี่ตั้มดีไซน์เองไหมฮะใช่ครับก็เป็นงานที่สตูดิโอออกแบบนะครับก็ทำงานให้กับทาง Pacific Wood เนาะภายใต้ชื่อแบรนด์โรมานีอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงก็เป็นแบรนด์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์กับไลฟ์สไตล์ทำพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้เป็นหลักอย่างเงี้ยครับอย่างตัวนี้ก็ไอเดียมันก็คือเหมือนเราอยากจะ explore เรื่องไม้แทนที่เราจะเป็นหัวเตียงไม้ที่เป็น solid อะไรเงี้ยเรากลับใช้ตัววิเนียร์มาดัดแล้วมันก็จะได้ appearance ที่มันเป็นเหมือนหัวเตียงโค้งๆโอบรับเข้ากับตัวอะไรเงี้ยครับในขณะเดียวกันเราก็มองภาพว่า activity ของเตียงที่เราใช้มันไม่ใช่แค่นอนอย่างเดียวเราก็จะใช้เอาไว้นั่งอ่านหนังสือในทีวีเล่นโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบตัวระยะการใช้งานอย่างเช่นแบบseat height ตัวความสูงระหว่างจากพื้นถึงบนเตียงเนี่ยมันก็จะเป็นความสูงพอดีระดับเดียวกันกับโซฟาเวลานั่งเราก็จะมี feeling มีประสบการณ์คล้ายๆกับนั่งโซฟาอยู่ครับอย่างตรงขอบบริเวณฐานเตียงก็จะมีส่วนที่มันเป็นโค้งด้วยนะฮะครับมันก็จะดูลอยดูเบาขึ้นครับเป็นแบรนด์ในเครือของทาง Pacific Wood เขาใช่ไหมฮะใช่ที่มีการนำเอาผลิตภัณฑ์ไม้เนี่ยมาดัดแปลงเป็นโปรดักต์ก็ให้พี่ตั้มเล่าถึงเรื่องของห้องน้ำครับเราจะเห็นว่ามันมีส่วนของทรายล้างกรดล้างที่กลับมาอีกทีนึงนะฮะใช่มันยังเป็นภาษาที่มันต่อเนื่องกันเนาะเพราะว่าถ้าสังเกตอันนี้หน้าบ้านเราหันที่ทิศใต้เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายมันจะมีอากาศที่มันค่อนข้างร้อนเราก็เลยเลือกที่จะเอาตัวห้องน้ำเนี่ยมาไว้บวกกับตัวภาษาของกรวดล้างเองที่เห็นก็คือมันเป็นผนังเดียวกับผนังภาษาหน้าบ้านเพราะฉะนั้นเราก็ถ่ายทอดตัว material กับวิธีการใช้งานของกรวดล้างเข้ามาข้างในด้วยซึ่งภายในห้องน้ำเองก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นอาบน้ำชาวเวอร์
แล้วก็จะมีอ่างด้วยใช่ไหมครับใช่ครับวิธีการใช้งานก็คือสมมติเราเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะถูกต้อนรับด้วยตัวเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าเนาะครับมันสามารถแบบไปทางฝั่งซ้ายที่จะเป็นเอาไว้อาบน้ำได้แล้วก็ฝั่งขวาที่เอาไว้แบบแต่งตัวอะไรเงี้ยครับครับตอนนี้ก็กลับมาที่สระว่ายน้ำอีกทีนึงนะครับตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่ตั้มอิกกี้นะฮะครับมุมนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นนะฮะด้านหลังตรงนี้ก็คือเป็นประตูที่ออกมาจากห้องนอนแขกใช่ไหมครับก็สามารถเปิดมาแล้วก็เห็นวิวสระว่ายน้ำนี้ได้เลยแล้วด้านหลังตรงนั้นนะครับพี่จะเป็นห้องซักล้างครับอ๋อเพราะว่าก็จริงๆห้องแขกก็ตั้งใจออกแบบไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ครับแล้วก็โดยกิจกรรมส่วนใหญ่ของเขาก็คือแบบจะใช้ชีวิตอยู่หลังบ้านนี่แหละก็นั่งเล่นชมแบบชมนกชมไม้ไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็หลักๆก็คือทำความสะอาดเพราะนั้นเขาก็จะสนุกกับการแบบทำสวนหลังบ้านได้ซักล้างได้อะไรเงี้ยครับช่วยรดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับทีนี้หลังจากที่ได้ดูบ้านแล้วครับสิ่งที่อยากถามพี่ตั้มเป็นคำถามสุดท้ายเนี่ยก็คือในแง่ของการที่คนเราจะมีบ้านสักหลังนึงเนี่ยพี่ก็จะมีบางคนที่โอเคเลือกซื้อบ้านโครงการกับคนที่โอเคมาดีไซน์บ้านเองปลูกบ้านเองเลยครับพี่ตั้มมีมุมมองที่อยากจะแชร์เรื่องนี้ไหมฮะก็จริงๆเรามองว่าตัวบ้านนะครับมันเป็นของที่มันส่วนตัวมากๆมัน personal มากๆเนาะเพราะฉะนั้นเราเลยมองว่ารูปแบบของโครงการบ้านนะครับมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราในแง่ของการใช้ชีวิตหรือประโยชน์ใช้สอยต่างๆเราก็เลยเลือกที่จะมาปลูกบ้านเองเพราะเรามองว่าอย่างฟอร์แมตของบ้านทั่วไปมันไม่ได้ตอบโจทย์เราเราเลือกที่จะมาคราฟบ้านของเราเองดีกว่าบ้านมันมีบริบทที่แต่ละคนมันค่อนข้างแตกต่างกันเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตเองก็ดีในส่วนตัวเราก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราเลือกที่จะอยากที่จะมีพื้นที่ที่มันค่อนข้างแตกต่างเพราะว่ากิจกรรมของเรามันแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยครับ